they will undergo medical examination and will soon be reunited with their families in the hospital. Noah, Almog, Andrei, and Shlomi were rescued after 246 days.สงครามในฉนวนกาซาที่ยืดเยื้อมานานกว่า8 เดือนซึ่งแสดงให้เห็นว่าอิสราเอลยังคงประสบกับความล้มเหลวในการขับไล่ฮามาสกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาแต่นำมาซึ่งความเสียหายอย่างกว้างขวางทำให้เมื่อวานนี้พลเรือตรีดานิเอลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลหรือ IDF กล่าวกับสถานีโทรทัศน์ช่อง13ของประเทศว่าการพูดว่าเรากำลังจะกำจัดฮามาสให้สิ้นซากนั้นเหมือนกับการปาทรายใส่หน้าคนซึ่งมันไม่มีพ้นถ้าอิสราเอลไม่จัดหาทางเลือกอื่นในท้ายที่สุดกลุ่มฮามาสก็จะยังดำรงอยู่ฮาการีกล่าวอีกว่าฮามาสคืออุดมการณ์เราไม่สามารถขจัดอุดมการณ์นี้ได้หลังความคิดเห็นของฮาการีเผยแพร่กลับถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็วโดยสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลของเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ประกาศก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีในฉนวนกาซาจะไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าจะขจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากคณะรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและความมั่นคงที่นำโดยนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูได้กำหนดให้เป้าหมายหนึ่งของสงครามคือการทำลายขีดความสามารถทางการทหารและการปกครองของกลุ่มฮามาสสำนักงานนายกระบุในแถลงการณ์พร้อมกับทิ้งท้ายว่าแน่นอนว่า IDF มีความมุ่งมั่นในเรื่องนี้ส่วนกองทัพก็ออกมาชี้แจงทันควันโดยระบุว่ามีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายของสงครามตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดและชี้แจงว่าพลเรือตรีฮาการีกล่าวถึงกลุ่มฮามาสในฐานะอุดมการณ์และถ้อยแถลงของเขาก็ชัดเจนส่วนข้อกล่าวอ้างอื่นใดกำลังทำให้คำพูดดังกล่าวออกนอกบริบททั้งนี้มีสัญญาณแสดงความไม่พอใจต่อการจัดการสงครามโดยรัฐบาลของเนทันยาฮูซึ่งมีแนวร่วมรวมถึงกลุ่มหัวรุนแรงฝ่ายขวาที่ต่อต้านการตกลงใดๆกับกลุ่มฮามาสขณะนี้การเจรจาหยุดยิงที่ประเทศตัวกลางไกลเกลี่ยพยายามมานานหลายเดือนซึ่งรวมถึงข้อเสนอของประธานาธิบดีโจไบเดนที่เสนอในเดือนนี้ยังคงหยุดชะงักเบนนิแกนส์อดีตหัวหน้าทหารและนักการเมืองสายกลางก็ถอนตัวจากคณะรัฐมนตรีสงครามของเนทันยาฮูเมื่อต้นเดือนนี้โดยอ้างถึงความคับข้องใจต่อการดำเนินการทำสงครามของนายกรัฐมนตรีและต้นสัปดาห์นี้เนทันยาฮูยังคงแสดงความไม่พอใจกับการตัดสินใจของกองทัพที่จะประกาศการหยุดยิงชั่วคราวในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเพื่อช่วยส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังดินแดนที่ถูกปิดล้อมผู้ช่วยคนหนึ่งกล่าวว่าเนทันยาฮูไม่ทันตั้งตัวกับการประกาศดังกล่าวและสถานีโทรทัศน์ของอิสราเอลรายงานว่าเนทันยาฮูพูดว่าเรามีประเทศที่มีกองทัพไม่ใช่กองทัพที่มีประเทศส่วนสถานการณ์สู้รบในฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีภาคพื้นดินและทางอากาศในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเมืองราฟาโดยทางทีมแพทย์ปาเลสไตน์เผยว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่19มิถุนายนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอีก9คนนางนาวีพิลเล่ประธานคณะกรรมการสอบสวนอิสราระหว่างประเทศว่าด้วยดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองโดยเป็นคณะกรรมการอิสราที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติได้นำเสนอรายงานต่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติว่าทางการอิสราเอลต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศซึ่งสิ่งเหล่านี้ประกอบด้วยการทำลายล้างการจงใจโจมตีพลเรือนและวัตถุของพลเรือนการฆาตกรรมโดยเจตนาการใช้ความอดอยากเป็นวิธีการทำสงครามการบังคับย้ายถิ่นความรุนแรงทางเพศที่ถือเป็นการทรมานและความโหดร้ายรวมถึงปฏิบัติการที่ไร้มนุษยธรรมพิเลตระบุต่อว่ากองทัพอิสราเอลที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาได้บังคับย้ายประชากรเกือบทั้งหมดไปไว้ในกรงเล็กๆที่ไม่ปลอดภัยและไม่สามารถอยู่อาศัยได้พร้อมทั้งใช้อาวุธหนักในพื้นที่ที่มีประชากรแน่นหนาโดยเจตนาและโจมตีพลเรือนโดยตรงซึ่งแม้ว่ากองทัพอิสราเอลจะบอกมาหลายครั้งแล้วว่าปฏิบัติการของพวกเขาในฉนวนกาซามีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายกลุ่มฮามาสและปล่อยตัวประกันแต่เป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้บรรลุผลมากนักแต่กลับฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วหลายพันคน
นอกจากนี้พิลเล่ยังระบุด้วยว่าคณะกรรมาการได้สรุปว่ารูปแบบเฉพาะของความรุนแรงทางเพศถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการปฏิบัติการของกองกำลังอิสราเอลโดยเราพบว่ากองกำลังอิสราเอลก่อความรุนแรงทางเพศด้วยจุดประสงค์เพื่อทำให้ชุมชนปาเลสไตน์อับอายและอยู่ภายใต้บังคับบัญชามากขึ้นผู้หญิงปาเลสไตน์ตกเป็นเป้าหมายและตกอยู่ภายใต้ความรุนแรงและการคุกคามทางเพศทั้งต่อหน้าและออนไลน์อย่างไรก็ดีพิลเล่ก็ได้นำเสนอข้อมูลฝ่ายฮามาสด้วยว่ากลุ่มฮามาสและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์อื่นๆได้ก่ออาชญากรรมสงครามอย่างกว้างขวางเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมระหว่างการโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลโดยจงใจโจมตีพลเรือนทำการฆาตกรรมหรือฆ่าโดยเจตนาทำการทรมานความรุนแรงทางเพศทำการปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรมหรือโหดร้ายและการจับตัวประกันนอกจากนี้คณะกรรมาการยังได้ระบุรูปแบบที่บ่งบอกถึงความรุนแรงทางเพศด้วยและสรุปว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำโดยหลักๆกับผู้หญิงอิสราเอลแต่รายงานการข่มขืนนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระทั้งนี้รายงานดังกล่าวยังถือเป็นการสืบสวนเชิงลึกจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นครั้งแรกของสหประชาชาตินับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมจนถึงสิ้นปี 2023 และในเวลาต่อมาพิลเล่ก็ได้บอกกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าสิ่งที่ตนเห็นพบนั้นน่ากังวล